ทีมงานครับทีมงานบริการแบกเองเลยเจ้ฮะวันเท่าไรครับวันเท่าไรอะ2 คนเด้อครับการรถเข้าบ้านขาดคนนึงแน่เลยปกติ3 คนเด้อเงี้ยครับนี่ไปเลยกัดตามเงี้ยครับขับเองเลยบ่เงี้ยครับอ๋อเอาไปนั่นแหละบอกผมเปิดไหมให้ปิดกองมันกองไว้ได้ไหมเงี้ยแล้วคนเราลงหมดโอ้ยให้จอดด้วยทีละ3 ทีเลยใช่จมนี่แหละใครจะของยิงถ้าสวนทางเดี๋ยวเลยมันง่ายวะครับถอยเอาเปิดหน้ากว้างๆไว้มาม้าไปเฮ้ยไปยัยคนพูดเนี่ยเดี๋ยวบ้างอ่ะเอาเดี๋ยวคือตีออกอะไรตามหลักให้หน่อยถอยเอาเลยครับถ้าไปขับรถนี่ครับลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดกระดิ่งช่องของไทยไปเลยครับผม